สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนกลับมาสร้างแผนภาพกันต่อนะคะในคลิปนี้อาจารย์จะพาน้องๆมาฝึกสร้างแผนภาพในรูปแบบวงกลมหรือพายชาร์ตโดยอาจารย์จะมีคำถามที่สนใจคืออาจารย์จะหาสัดส่วนร้อยละของจำนวนเงินที่ขายไอศกรีมได้ในแต่ละรสชาติมาสร้างแผนภาพพายชาร์ตกันเลยค่ะแผนภาพแบบพายนะคะทำได้ไม่ยากนะนักศึกษานะคะต้องการรู้เงินทั้งหมดนะคะเราเอา total sale ขึ้นมาก่อนนะคะจำนวนเงินทั้งหมดนะทีนี้เราเลือกที่สามเหลี่ยมบริเวณนี้นะคะว่าพายนะเราหาคำว่าพายนะคะเราหาคำว่าพายเสร็จแล้วเนื่องจากแผนภาพพายนะคะเราจะไม่มีค่าสเกลด้านซ้ายมือนี้นะคะให้นักศึกษาติ๊กที่สามเหลี่ยมบริเวณนี้นะคะเลือก attribute นะคะเราให้มีแค่ลักษณะของพื้นที่พายนะแล้วก็ติ๊กขวาตรงนี้นะคะคลิกขวาตรงนี้เลือกshow header ตรงนี้นะคะที่มีลูกศรอยู่นะคะให้ติ๊กอีกครั้งเพื่อนำออกไปนะตอนนี้เรียบร้อยนะคะเราปรับขนาดวงกลมนะคะให้มีขนาดนะคะใหญ่ขึ้นนะคะโดยการที่สามารถเลือกได้จากบริเวณนี้นะคะที่เขียนว่า standard ให้เลือกเป็น anti view นะคะเพื่อให้วงกลมมาอยู่ที่ตรงกลางนะแล้วก็สามารถปรับขนาดไซส์ได้นะคะตามที่เราต้องการนะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการเพิ่มขนาดนะคะให้คลิกคำว่าไซส์นะทีนี้ตอนนี้เราได้วงกลมมาแล้วนะคะสิ่งที่เราอยากรู้ก็คือแต่ละรสชาตินะคะมียอดขายอย่างไรแต่ละรสชาติเราเลือกเฟเวอร์นะคะมาไว้ที่ Color นะคะเพื่อให้แสดงข้อมูลนะคะในรูปแบบของสีที่แตกต่างกันก่อนนะคะเราจะรู้จากด้านขวามือนี้ทันทีเลยว่ารสชาติเนี่ยมี4รสชาติถูกไหมคะช็อกโกแลตนะคะโคโคนัทสตรอเบอรี่วานิลานะทีนี้เราอยากรู้ว่าสัดส่วนมันเป็นเท่าไหร่ตอนนี้นะคะมันไม่ได้แบ่งตามสัดส่วนนะมันแค่บอกว่ารสชาติเนี่ยมี4รสชาติเท่านั้นนะคะเราต้องสร้างนะคะสัดส่วนที่ถูกต้องขึ้นมานะคะโดยการเราเอา total sale นะคะยอดขายทั้งหมดตรงนี้นะคะไปใส่ที่คำว่า angle นะคะเพื่อให้มันบอกสัดส่วนที่ถูกต้องนะคะของแต่ละรสชาตินะเป็น sum นะคะ total sale ถูกต้องนะคะอาจารย์หาจำนวนยอดขายทั้งหมดถูกไหมคะมันก็จะเป็นแผนภาพแบบพายนะคะซึ่งพายลักษณะนี้นะคะจะไม่มีวงกลมตรงกลางนะแต่มันก็สามารถที่จะบ่งบอกข้อมูลนะคะแต่รสชาติเช่นช็อกโกแลตสีน้ำตาลเนี่ยขายได้เยอะที่สุดถูกไหมคะอันนี้เป็นลักษณะของพายชาร์ตนะคะอาจารย์นะคะขอกลับไปสร้างเพิ่มอีก1วงนะคะเพราะว่าโดนัทชาร์ตต้องมี2วงนะคะอาจารย์ขอย้อนกลับไปก่อนนะคะตอนนี้นะคะอาจารย์มี1วงแล้วใช่ไหมคะอาจารย์ขอเพิ่มอีกวงอาจารย์ดึง total sale ตรงนี้ขึ้นมานะคะมันก็จะเป็น2วงแบบนี้นะอาจารย์ทำเหมือนเดิมค่ะอาจารย์ก็เลือก attribute นะคะหลังจากนั้นอาจารย์มี2วงแบบนี้อาจารย์ขอเริ่มจากวงแรกนะคะอันนี้วงที่1นะคะนักศึกษาอันนี้วงที่2นะนักศึกษาจะเห็น ATTR 2ครั้งแบบนี้นะคะATR อันแรกนี้นะคะสำหรับการตกแต่งวงที่1นี้นะคะ ATR อันที่2นี้นะคะจะตกแต่งวงที่2ด้านล่างนี้นะเราจะไม่สลับกันนะคะอาจารย์เริ่มตกแต่งวงแรกก่อนนะวงแรกนะคะอาจารย์จะตกแต่งเหมือนเดิมนะคะตะกี้ก็คือเอา flavor มาใส่ที่ color นะคะแล้วก็เอา total sale นะคะมาใส่ที่ angle ตรงนี้นะคะเป็น sum total sale นะให้ออกมาในรูปของสัดส่วนนะคะมันก็จะมี1วงที่เป็นแบบนี้นะคะอีกวงหนึ่งนะคะด้านล่างนี้อาจารย์จะใส่จำนวน total sale ที่เป็นลักษณะของตัวเลขเข้าไปนะคะว่ามีการซื้อทั้งหมดเนี่ยจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ
อาจารย์ก็จะได้วงที่2เรียบร้อยนะคะจากนั้นอาจารย์เอาวงที่1กับวงที่2นะคะมาอยู่ทับซ้อนกันโดยการคลิกขวาที่บริเวณด้านซ้ายนี้นะคะแล้วเลือก Dual Exit นะคะนักศึกษาจะเห็นว่ามันทับกันพอดีเนาะอาจารย์อยากให้มันมีขนาดที่ต่างกันนะคะอาจารย์ก็เลือกอันที่1นะคะให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นหน่อยนะเพื่อให้เห็นลักษณะเป็นโดนัทนะคะอาจารย์ลบโดนัทนะคะอันนี้มันเป็นวงที่1นะคะมันจะใหญ่กว่าวงที่2ดังนั้นมันก็จะเห็นเป็นรอบนอกเห็นไหมคะส่วนวงที่2ตรงนี้นะคะโดนัทตรงนี้ควรจะเป็นสีขาวเนาะอาจารย์สามารถตกแต่งได้นะคะอาจารย์สามารถใส่สีตรงนี้นะคะคลิกนะเป็นสีขาวแทนได้นะมันก็จะเป็นโดนัทอาจารย์สามารถปรับไซส์อีกสักนิดนึงให้มันเล็กลงนิดนึงนะคะอาจารย์ก็ชอบประมาณนี้แล้วเนาะหลังจากอาจารย์ได้ขนาดที่ชอบแล้วนะคะอาจารย์ก็อาจจะใส่ข้อมูลนิดนึงนะสมมติอาจารย์นะคะอยากใส่ค่า percentage ของแต่ละรสชาติเข้าไปนะคะในสีของวงที่1นะคะวงที่1คือวงอันใหญ่นี้นะวงที่2คือวงนี้นะคะวงใหญ่เนี่ยเราจะตกแต่งด้วยATTR ด้านบนนี้นะอาจารย์ต้องการใส่ percentage นะอาจารย์คลิกสามเหลี่ยมด้านหลังสีเขียวตรงนี้นะคะคลิกลงมาแล้วอาจารย์บอกว่า quick table calculation ค่ะอาจารย์บอกว่าอาจารย์ใส่ percentage of total เข้าไปหน่อยสิเพราะอาจารย์อยากรู้สัดส่วนว่ามันเป็นสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์นะคะอาจารย์ก็ใส่เข้าไปพออาจารย์ใส่เสร็จนะคะนักศึกษามาคลิกบริเวณนี้นะคะบริเวณสีน้ำตาลนี้นะคะแล้วก็บอกว่าให้เลือกแบบ annotate นะแล้วก็ mark นะคะพอเลือก annotate mark นะคะนักศึกษาลองกดโอเคตามคำสั่ง default ที่มันมีอยู่แล้วนะคะมันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะว่า flavor chocolate นะคะ total sale นะคะ percent of total sale เท่ากับ 46.91 นะคะเรานะคะต้องการใส่แค่ช็อกโกแลตกับ 46.91 ก็พอนะคะดังนั้นเราปรับปรุงใหม่ค่ะเราดับเบิลคลิกใหม่นะเราเอาแค่ flavor เราเอาหัวข้อเรื่องออกนะคะให้ใส่แค่ช็อกโกแลตกับเปอร์เซนเทจก็พอเนาะเอาช็อกโกแลตกับเปอร์เซนเทจก็พอนะแล้วอาจารย์อาจจะจัดกลางด้วยอาจารย์จัดกลางเรียบร้อยอาจารย์ก็ได้มาแล้วช็อกโกแลตนะคะ 46.91 นะนักศึกษาสามารถโยกย้ายได้ตลอดนะคะอยากโยกไปตรงไหนนะมันทับใช่ไหมมันทับเราเอาตัวที่เป็น shading ออกเราคลิกขวาค่ะ format นะคะ no shading นะ no shading ไม่มี shading ไม่มีลายดีกว่านะอาจารย์ไม่เอาลายอาจารย์ก็ลองมาดูซิของอาจารย์ไปช็อกโกแลตนะอาจารย์สามารถเคลื่อนย้ายไปโดยที่มันไม่ติดอะไรแล้วตอนนี้อาจารย์ก็อาจจะเคลื่อนมาด้านขวานิดหน่อย16%นะคะ0.91เรารู้ว่า total เนี่ยมันเป็น109475เราก็ลองคำนวณนะคะ46.91ของ109475เนี่ยบาทเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะคะเราก็สามารถหาได้เลยเนาะตัวนี้ก็เหมือนกันนะตัวนี้ก็สามารถที่จะannotate mark นักศึกษาอาจจะเอาแค่ favor กับ percentage ก็พอนะคะcopy มาไว้เลยก็ได้เนาะเผื่อมันจะง่ายกว่าโอเคได้แล้วโคโคนัทนะทีนี้ได้โคโคนัทมาแล้วมา annotate ของอันนี้ต่อนะ flavor copy ระหว่างนะannotate อาจารย์ copy มาจากครั้งที่แล้วโอเคอาจารย์ก็ได้ในส่วนของตัวนี้มาแล้วนะคะกันขอเปลี่ยนชื่อนะคะเรียบร้อยนะคะ